โอ้ที่ไหนเนี่ยไปดูดิมีน้ำตกด้วยนะเว็บรอก่อนครับเว็บหันหน้าทางนี้หน่อยดิเดี๋ยวก่อนครับรอก่อนไปดูดิมีอะไรบ้างอะเดี๋ยวก่อนรอก่อนครับโอ้โหเฮ้ยนู่นน้ำตกนะจับมือพ่อไว้ค่อยๆลงมาลงมาเลยดูหูเห็นโอ้ยเป็นสะพานเหรอเนี่ยเป็นสะพานค่อยๆข้ามนะค่อยๆข้ามนะโอเคโอ้ยระวังอุ้ยรอพ่อก่อนดูดิมีน้ำตกด้วยวันนี้ต้นอะไรต้นเฟิร์นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไปดูดิลงตรงเนี้ยตื้นนี่แหละอุ้ยเย็นไหมอุ้ยเย็นสุดๆเลยโอ้อย่างเย็นเลยเย็นจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วเนี่ยเย็นไหมฮะเว็บเดี๋ยวก่อนหันหน้าทางนี้ก่อนบอกว่าเย็นไหมบอกพ่อนี่เย็นเปล่าไม่เย็นหรอโอ้ยสวยงามไหมสวยไหมครับอันนี้ด้านบนนี้เป็นร้านอาหารส่วนด้านล่างตรงนี้ที่เราดูตะกี้เป็นน้ำตกนะเนี่ยใช่ไหมที่เราลงดูตะกี้คือน้ำตกใช่ไหมครับครับดิใช่เหรอโหนี่ต้นไม้ใหญ่ว้าวนี่ต้นไม้อันนี้ต้นอะไรอ่ะเฟิร์นเหรอต้นเฟิร์นเหรอดูตรงนี้มีปลาไหมเฮ้ยมีเต่าด้วย นี่ไงเห็นไหมยืนตรงนี้นะเดี๋ยวซูมเต่าก่อนเฮ้ยมีเต่าด้วยซูมเต่าก่อนนะเต่าอยู่ไหนนี่ไงเห็นไหมเห็นเต่าไหมนี่เห็นไหมอย่าลงไปเดี๋ยวตกน้ำเฮ้ยมีเต่าด้วยเต่าน้อยนี่พอซูมมาแล้วเห็นไหมนี่มันอยู่ตรงนี้นี่เองเต่าโอ้โห
เต่ามีเต่าด้วยอุ้ยมีปลาไหมเนี่ยมีปลาไหมอันนี้มีปลาไหมไม่มีปลาโอ้ยมีเป็นปลาตัวเล็กนะเห็นไหมมีด้วยไหนนี่อยู่ตรงไหนเงี้ยเนี่ยอยู่ตรงนั้นเหรอเดี๋ยวซูมไปดูดิเฮ้ยไม่เห็นจะมีเลยเฮ้ยอะไรอ่ะตรงนู้นเหรอนั่นน่ะโอ้มีปลาไหมนะมีปลาไหมนะนี่คือเต่าโอ้ยดูกระดองดิน้องเต่าว่าโอ้น้องเต่าว่าน้องเต่าว้าวว้าว look at that โอ้เต่านี่มันมาอยู่แถวนี้นะเนี่ยอุ้ยดูหัวมันดิ หัวเต่าเห็นไหมโอ้ยเฮ้ยเยอะไปไหนอะเต่าไม่ไปไหนเต่าอุ้ยนี่อีกตัวหนึ่งเห็นไหมนี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งเห็นชัดเจนเลยนี่อีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้เห็นชัดเจนเลยเอ้ยนี่ไงตัวนี้เฮ้ยเอามาดิโผล่หน้ามาดิแต่ปลาไม่ค่อยมีนะมีแต่เต่าน้องเว็บเจออะไรนะครับน้องเว็บเจออะไรฮะตัวใหญ่ไหมครับใหญ่เท่าไหร่ใหญ่เท่าไหนยกมือให้ดูหน่อยดิโอ้ยใหญ่เท่านั้นเหรอโอ้เว็บกลัวไหมครับไม่กลัวไหมข้าวเหรอครับมีกี่ตัวครับมี2 ตัวโตไหมโตไหมครับโตเหรอหันหน้ามาทางพ่อนี่หน่อยดิโตไหมครับโตโอ้โหใช่โอ้เต่าไปไหนละเต่าอ่ะอยู่นู่นเหรอไปนู่นแล้วใช่ไหมไม่ขึ้นอย่าพึ่ง